สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตตัว Glacier Go เวอร์ชันใหม่นะครับเขาออกเวอร์ชัน8มานะฮะเป็นเวอร์ชันที่จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบแค่เพราะว่ามันมีคำสั่งที่เพิ่มเติมมาประมาณแค่4ตัวเองนะครับคำสั่งตัวนี้มันสำคัญมากเลยนะฮะส่วนของตัว Profile Tracer ตัวนี้นะฮะปกติแล้วเนี่ย Profile Tracer ของตัว Glacier Go เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเราจะต้องมีการแบบหมุนปรับอะไรต่างๆด้วยนะครับผมเลยต้องทำตัวปลั๊กอินมาเสริมตัวคอมมานด์มาเสริมนะครับแต่จริงๆแล้วในเวอร์ชัน8เนี่ยคือชิปเปอร์เวอร์ชัน8เนี่ยนะครับตัวคอมมานด์ของ Profile Tracer เนี่ยดีขึ้นมากครับคือสามารถที่จะ modify ตัว profile แล้วก็สามารถที่จะแบบสร้างคล้ายๆกับ database profile เก็บไปด้วยนะฮะคำสั่งที่เพิ่มเติมมีประมาณ4ตัวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับดูนะครับสมมุติว่าเราทำแหวนด้วยตัว Glacier Go เนาะนะครับผมจะใส่โปรไฟล์ไปถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าคือเวอร์ชัน6เวอร์ชัน7นะครับโปรไฟล์ที่ใส่ไปเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้างล่างแหละนะครับข้างล่างแต่ว่าในโปรไฟล์เวอร์ชันใหม่เนาะมันก็จะเพิ่มตัวแบบนี้ฮะตัวกัมบอลเนี่ยที่เราสามารถที่จะหมุนไปด้วยแล้วก็ snap ไปอยู่ข้างล่างแบบนี้ได้เห็นไหมนะฮะก็จะเริ่มคล้ายแมทริกมากขึ้นนะเริ่ม snap เข้าไปนะครับผมสามารถที่จะหมุนโปรไฟล์รอบตัวมาอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยดู180หมุนโปรไฟล์ได้นะเราเริ่มมีกัมบอลที่จัดการโปรไฟล์มากขึ้นนะครับจากเดิมที่เราต้องใช้ตัวpop up ตัวคำสั่ง command ของตัว Glacier Go ใน pop up เมนูเนี่ยมาจัดการโปรไฟล์นะครับก็จะเริ่มมี command ช่วยในการจัดการโปรไฟล์มากขึ้นง่ายขึ้นมีจุดที่ snap 2 จุดคือบนกับล่างนะฮะก็ดีนะดีเพียงพอนะครับนะฮะดีเลยเราก็สามารถที่จะปรับความหนาความสูงของโปรไฟล์ได้เหมือนกับที่ใน Glacier Go ที่เราเคยใช้เป็นปกตินะก็คือสามารถดับเบิลคลิกแบบนี้แล้วก็ปรับได้เลยหรือไม่นะครับผมสามารถดับเบิลคลิกตรงนี้นะแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ปรับแต่งได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคไหมครับผมสามารถปรับความหนาโปรไฟล์นะครับสร้างตัวคอมฟอร์ตขึ้นมาข้างล่างข้างบนนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็แก้ไขตัวเวสไลน์ตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถฟิลเลตแยกขึ้นไปข้างบนฟิลเลตได้นะครับโอเคสิ่งนี้ไม่ต่างกับตัวเวอร์ชันเก่าๆสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็คือที่เพิ่มเติมคือ snap ได้ง่ายขึ้นแหละอันที่1นะครับอันที่มากกว่านั้นคือมันเริ่มสร้างตัวเบสโปรไฟล์ครับผมสามารถที่จะไปใช้เบสคือปกติเนี่ย standard โปรไฟล์ของ Glacier Go จะมีแค่สี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมโค้งนะครับเฉยๆนะครับแต่ตอนเนี้ยเราสามารถที่จะสร้างเบสโปรไฟล์อะไรก็ได้เก็บเอาไว้เห็นไหมสามารถใช้เบสโปรไฟล์ที่เขามีนะฮะเบสโปรไฟล์ที่เขามีนะฮะมาใช้งานแทนได้เลยตัวนี้เริ่มจะดีมากขึ้นนะฮะสามารถทำเบสโปรไฟล์แบบนี้ได้เลยนะที่สำคัญนะครับเหมือนกับที่ผมเคยสร้างตัว database profile ให้ทุกคนเพื่อจะเอามาใส่ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นี้นะครับเราสามารถ add profile ได้ด้วยนะแล้วก็เก็บ profile ไว้ด้วยนะสมมุติว่าผมบอกว่าผมจะทำ profile ตัวใหม่ขึ้นมานะอาจจะเป็นตัว mirror curve ของตัวFeasible เนาะเนี่ยผมก็จะสร้างตัวนี้ขึ้นมาสมมติว่านี่คือเปลี่ยน profile ตัวใหม่ของผมนะครับผมสร้างเข้ามาเก็บไว้อย่างนี้เห็นไหมเบสโปรไฟล์นะครับนี่อีกอันนึงนะครับผมสร้างเบสโปรไฟล์เหมือนกันนะครับก็ใช้รีจิเวลเข้าไปอีกรอบหนึ่งสร้างโค้งธรรมดานะครับแล้วก็ปิดลงไปนะแล้วก็จอยเขาด้วยกันอันนี้เบสโปรไฟล์นะครับผมสามารถสร้างเบสโปรไฟล์แบบนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมสามารถที่จะเอาเบสโปรไฟล์เนี่ยไปแทนที่ได้นะครับกดที่คำว่า add profile นะครับแล้วก็เลือกตึ้งนะฮะตัวนี้ก็จะมาแทนที่อย่างนี้แหละแทนที่ตามความหนาที่เราเขียนไว้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะลด width ลด high ได้นะฮะอันนี้คือข้อดีกว่าเดิมก็คือสามารถแทนที่ตามคำหนาที่เราตั้งทิ้งเอาไว้ได้เลยนะเห็นไหมได้เลยนี่
ตัวนี้ดีมากเลยนะครับสามารถเพิ่มแบบนี้ได้นะฮะที่สำคัญนะครับผมยังสามารถที่จะเซฟเก็บไปด้วยนะเนี่ยถ้าตอนนี้มันมีโปรไฟล์เห็นไหมฮะเรียงเป็นตัวเลขไปสมมติผมจะได้ตัวเลขไปเป็น P02 ผมก็กดที่คำว่า Save Profile นะครับตัวนี้ Save Profile มันก็จะรันต่อไปโปรไฟล์02ไปเห็นไหมผมก็จะมีโปรไฟล์ที่ผมใช้ประจำเอาไปเก็บอะไรที่ใช้ประจำก็เก็บอะไรที่ไม่ใช้ประจำก็ไม่ต้องเห็นไหมฮะอย่างนี้ได้เลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะคะเวอร์ชัน6เวอร์ชัน7ไม่มีนะมันช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับสมมติว่าผมกดไปนะ create profile ไป1ตัวนะครับตอนนี้มีโปรไฟล์1ตัวตรงนี้ละผมย้ายตัวนี้ไปบนนะสแนปไปบนแบบนี้นะผมใช้โปรไฟล์ตัวต่อไปมาใช้ในการทำงานนะครับผมก็ไปเลือกที่คำว่าเซตตัวนี้นะครับแล้วก็ add profile เข้าไปนี่ก็จะเป็นโปรไฟล์ตัวใหม่ละนะจากความหนาเดิมที่เราวาดไว้ตั้งต้นไว้เห็นไหมครับก็จะเกิดโปรไฟล์ตัวใหม่ขึ้นมาเห็นไหมโปรไฟล์ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับนี่เห็นไหมผมบอกว่าผมชอบตัวนี้เลยผมกด create แล้วก็จะเซฟโปรไฟล์ตัวนี้เก็บไว้ใช้งานต่อก็ได้นะครับเนี่ยก็กดที่ว่าเซฟโปรไฟล์ตึงก็จะเป็นโปรไฟล์ตัวใหม่ตัวเนี้ยที่เข้าไปเรียงต่อเลยเห็นไหมดังนั้นเราสามารถที่จะมีลิสต์โปรไฟล์ที่เราทำใช้ประจำได้เก็บไว้ได้เลยนะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบสร้างใหม่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องทำลิสต์โปรไฟล์เหมือนที่เคยทำเตรียมไว้ให้นะครับโอเคไหมครับนี่ผมกดคลิกเข้าไปนะนักเรียนคัดเก่าๆนะฮะจะจำได้ว่าผมก็จะอยากใช้วิธีนี้แหละผมอยากจะเก็บโปรไฟล์เก็บไว้เพื่อจะมันไม่ต้องมานั่งสร้างใหม่ทุกครั้งไปผมก็ทำแบบนี้นะครับก็คือจะสร้างเป็นฮอตคีย์ขึ้นมา1ตัวนะครับเป็นสต็อกโปรไฟล์เนี่ยเพื่อเอาไปใส่งานนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องละตัวนี้เราสามารถที่จะเอาโปรไฟล์ที่เราใช้งานจริงๆเก็บไว้แล้วก็สามารถแอดรีมูฟแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะออร์แกไนซ์พวกนี้ได้นะครับก็คือเวลาเขาเซฟไปเรียบร้อยนะเนี่ยเข้าไปแล้วปุ๊บเราบอกว่าโปรไฟล์ที่มีในดัตเตอร์เบสเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เอาทำใหม่อะไรพวกนี้ฮะเปลี่ยนชื่อรีเนมอะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขจากปกติของตัว Grasshopper ได้เลยนะครับเราก็เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัวโฟลเดอร์ Grasshopper Go นะครับเห็นไหมเข้าไปนี้ที่โฟลเดอร์ Ring นะครับเราก็จะเจอโปรไฟล์นะครับก็จะมีในโปรไฟล์ที่เราตั้งเอาไว้ที่เป็นออโต้รันไปด้วยนะเราก็จะลบจะเพิ่มอะไรต่างได้เลยตามต้องการนะครับอันนี้เป็นวิธีจัดการโปรไฟล์ซึ่งดีมากๆเลยดีมากๆตัวนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของเวอร์ชัน8นะครับอีกอันนึงนะฮะที่ดีนะครับเดี๋ยวผมสร้างชิ้นงานขึ้นมาก่อนนะตอนนี้ผมกดตัว Update Children นะครับผมไปอย่างงี้แล้วผมก็ไปที่คำว่าSwift 1เรียวผมสร้างชิ้นงานขึ้นมาก่อนจากโปรไฟล์ที่ผมสร้างเอาไว้แบบนี้จาก Swift ธรรมดาเลยกด Close Swift เข้าไปนะครับสร้างแหวนธรรมดาอย่างนี้นะครับใน Grasshopper Go เวอร์ชันเก่าๆนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาผมเริ่มสร้างแหวนขึ้นมาแบบเนี้ยเห็นไหมผมต้องการเปลี่ยนแก้ไขในคำสั่ง Edit Tool ของเวอร์ชันเก่าเนี่ยนะมันจะแก้ไขยากมันจะเป็นค่า default ไม่ได้เป็นค่าของตัวงานนะฮะแต่ในเวอร์ชันของ Grasshopper Go เวอร์ชัน8เนี่ยนะครับค่าตัวนี้ทำขึ้นมาดีขึ้นเลยนะครับทำดีขึ้นมากผมกดที่คำว่า edit ผมสามารถที่จะตรงนี้นะครับ edit profile ตัวนี้ผม select profile เข้าไปเห็นไหมจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นค่าแบบเหมือนกลับไปเป็นค่าตั้งต้นประมาณ1 คูณ 1อะไรเงี้ยตอนนี้คือค่าโปรไฟล์เป็นค่าเดิมของโปรไฟล์เลยจริงๆมันเป็นไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกโปรแกรมประเภทแบบ Matrix เลยนะครับ Matrix Go เลยซึ่งแก้ไขโปรไฟล์แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเป็น Grasshopper Go เนี่ยเป็นตัวใหม่เลยที่เขาเอาขึ้นมานะฮะเราประสบปัญหาในการแก้ไขโปรไฟล์ยากๆนะฮะตัวนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะฮะผมสามารถที่จะแก้ไขโปรไฟล์ได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าผมเปิด Update Children ไว้นะครับผมดึงออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมนะ create ปุ๊บแหวนผมก็จะเปลี่ยนเลยเพราะว่า
ตอนนี้มันเป็น history อยู่เราเปลี่ยนโปรไฟล์มันก็จะเปลี่ยนได้เลยแบบเนี้ยนะปรับความหนาความสูงได้เลยนะผมอยากจะ repaint มันไม่เอาโปรไฟล์ตัวนี้ผมก็สามารถกด edit นะแล้วก็ไปเลือกโปรไฟล์ตัวอื่นมาแทนที่ก็ได้นะเห็นไหมสมมติว่าให้โปรไฟล์ไปเป็นตัวสามเหลี่ยมเป็นสันแทนเห็นไหมกด create งานก็จะเปลี่ยนเลยครับนะงานก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เลยพอกด create 1 ครั้งปุ๊บแล้วก็ปิดปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยครับในการจัดการโปรไฟล์ของตัว GetShaper Go ในเวอร์ชัน8นะครับซึ่งทำคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของ Matrix และ Matrix Go แต่ว่าเป็นเรื่องใหม่ของ GetShaper Go นะครับซึ่งเราอยากทำแบบนี้อยากให้เขาทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะเพราะนั้นคำสั่ง2ตัวนี้นะครับคำสั่งตัวProfile Tracer และก็ Edit Profile เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเป็นจุดดีมากๆนะฮะในของเวอร์ชัน GetShaper Go เวอร์ชัน8นะครับ GetShaper Go เวอร์ชัน8นะ2ตัวนะที่เขา Edit มาแล้วก็ดีแล้วก็อีก2ตัวนะฮะที่เขา Edit มาแล้วก็น่าสนใจนะครับก็จะเป็นตัวนี้อยู่ใน G2 นะตัวหนึ่งก็คือ text เรามี text ของ Rhino อยู่แล้วที่เราใช้ text Rhino เป็นประจำเลยนะฮะก็คือตัวนี้นะ text Rhino คล้ายๆกันเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่า text ที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาให้เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเป็นหนังสือปกติเลยครับฟอนต์ทุกฟอนต์ที่มีในตัวWindows เราสามารถใช้งานได้ทุกตัวเป็นปกตินะผมสามารถเปลี่ยนฟอนต์เป็นอื่นๆได้เลย Arial Bold แบบนี้ปรับไซส์ใหญ่ขึ้นแบบนี้ได้เลยปกติเลยนะฮะผมสามารถ Extrude ได้เป็นปกติด้วย Extrude อย่างนี้เห็นไหมฮะ Extrude ได้ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวปกติของตัว Rhino ที่มีนะซึ่งถ้ามีแค่นี้ผมก็จะใช้ตัว text ของ Rhino นะแต่สิ่งที่เพิ่มในเวอร์ชัน8ของ GetShaper Go คือเพิ่มตัวสเต็ปด้วยครับตัวหนังสือที่เรามาอย่างเงี้ยอยากให้ตัวหนังสือเราเป็นสเต็ปนะฮะเป็นสเต็ปนะครับผมก็สามารถที่จะ offset ออกไปอย่างงี้ offset ไว้ก่อนเช่น offset สังเกตตัวหนังสือดีๆว่า offset ไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นสีแดงนะครับต้องเป็นสีเขียวเนี่ยสิ่งที่ดีคือมันจะเป็น text ที่มีสเต็ปอย่างเงี้ยฮะผมสามารถที่จะลดหรือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ text ที่ offset เข้าไปได้นะตัวหนังสือเราก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่ปกติแล้วเนี่ยใน Rhino ไม่มีก็คือเป็นหนังสือที่แบบตัดมุมแบบจริงๆเขาเรียกว่า bevel เป็นหนังสือที่ตัดมุมเฉยๆนะอันนี้ทำได้ง่ายใน CBAT นะครับทำได้ง่ายใน CBAT แต่ว่าฝั่งตัว Matrix ก็ไม่มีคำสั่งช่วยในการทำ bevel แบบนี้นะครับโอเคผมก็กด create เข้าไปเพื่อได้หนังสือแบบนี้ฮะเป็นเบเวลแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชันนี้เป็นเบเวลแบบนี้นะคอมมานด์ที่3ที่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวคอมมานด์ที่4ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นคำสั่งที่ผมใช้บ่อยที่สุดตัวหนึ่งเลยคือกลุ่มคำสั่ง flowนะเริ่มทำตัวคอมมานด์ของ flow เข้ามาใส่นะ flow by curve หรือว่า flow by surface เป็นคำสั่งที่ผมใช้เป็นประจำเลยใช้บ่อยมากๆนะฮะซึ่งตัวเนี้ยก็จะเพิ่มคำสั่งเหมือนกับสั่ง flow ขึ้นมาให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะยกตัวอย่างนะผมจะเอาหนังสือลงไปบนนี้นะครับผมก็ export ไปก่อนผมก็แยกตัวนี้ขึ้นมานะก่อนอื่นเนี่ยผมก็สร้างเส้นกึ่งกลางแล้วกันนะครับก็ไปที่คำสั่งตัว extract นะฮะสร้างเส้นกึ่งกลางแบบนี้ขึ้นมาผมจะหนังสือมาตั้งบนนี้ใช่ไหมครับผมก็ย่อตัวหนังสือมาเล็กลงหน่อยนะเราเลือกปุ๊บแล้วก็ scale เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ไปเริ่มสั่งG2 นะครับ
flow curve on object ตัวเนี้ยมันจะ flow ได้ทั้งเส้นและ flow ได้ทั้ง surface เลยนะจริงๆมันคือ flow จริงๆมันมาแทนที่ flow by curve อะไม่ใช่ flow by surface มันมาทำให้คำสั่งเนี่ยที่เราใช้ประจำคือ flow on curve เนี่ยทำงาน flow on curve ทำงานได้ดีขึ้นนะสมมติแล้วกันผมเลือกเปลี่ยน curve ไปผมเลือก curve ไปผมเลือก object เข้าไปมันก็จะ flow แบบเนี้ยขึ้นไปเลยตอนนี้เขายืดให้เต็มใช่ไหมครับแล้วก็ปิด straight ไปเราไม่ยืดเห็นไหมแล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ตัวหนังสือเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ดันไปให้ตัวหนังสืออยู่ตรงไหนบนพื้นผิวอันนี้คือตัวหนังสือก็ได้ลายก็ได้แพทเทิร์นก็ได้เห็นไหมอยากให้มันเอียงออกจากหน้าของพื้นผิวแล้วก็เลือกเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น object แล้วเลือกพื้นผิวเลือกผิวนี้นะครับ enter นะก็จะเอียงออกจากหน้าพื้นผิวแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยคำสั่งแบบนี้ช่วยในการจัดการเนี่ยทำให้ flow by curve ซึ่งปกติเนี่ยเราใช้ประจำอยู่แล้วใช้ได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับเนี่ยสูงเนาะเราสามารถที่จะ move Z นะครับลงมา mob quality เนี่ยก็คือคำสั่งที่มัน snap บนผิวนะฮะตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับไซส์ออฟเซตคือตำแหน่งก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเห็นไหมถ้าเกิดว่าตัวหนังสือไปปุ๊บอ่านไม่ออกเราก็ใช้ฟลิปแนวตั้งแนวนอนช่วยนะฮะที่สำคัญที่สุดคืออันนี้คือตัวแม่ครับเป็นตัวนี้คือตัวลูกอันนี้ยังทับเกินไปใช่ไหมครับผมก็ขยับตรงนี้นะอันกรุ๊ปนะขยับอันนี้ก็จะขยับตามนะ flow curve on object 4 command ครับในของ GetShapeGo เวอร์ชัน8ที่อัปเดตขึ้นมาก็คือคำสั่งมีอีก 2-3 ตัวแต่ว่าไม่ชัดเจนเนี่ยประมาณตัวนี้ที่ชัดเจนนะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจที่จะมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น1นะฮะคำสั่งเกี่ยวกับพวก profile tracer ที่ไปพัฒนาให้มันสร้าง database profile เก็บเอาไว้ได้นะคำสั่ง edit profile ซึ่งดีถ้าทำงานคู่กับ history ของ Rhino ถือว่าดีเลยนะคำสั่งตัวหนังสือสำหรับผมก็เฉยๆนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีก็ดีไม่มีก็ได้จริงๆแล้วใช้ไม่ได้บ่อยนะคำสั่ง flow curve on object ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือน flow by curve ของ Rhino นะแต่สิ่งที่มันเพิ่มคือมันมี base object มันเหมือน flow by curve ที่พัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วค่อยใช้งานง่ายขึ้นนะอันนี้ไม่ต้องเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นตัวหนังสือก็ได้เป็นแพทเทิร์นเป็นเจมเป็นอะไรก็ได้เนาะโอเคครับผมอันนี้คือสิ่งที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวมาอัปเดตอะไรใหม่ๆสำหรับคนที่สนใจที่จะเอาไปใช้งานนะครับก็จริงๆแล้วผมแนะนำให้ทุกคนช่วยอุดหนุนเขาหน่อยนะครับเขาทำทุกอย่างให้ค่อนข้างดีนะฮะเกือบจะฟรีนะก็อยากได้เวอร์ชันใหม่ๆไปใช้งานตัวนี้นะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แพทรอนของเขานะครับแพทรอนนะครับแล้วก็ GetShapeGo นะครับเนี่ยเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะจ่าย subscription นะครับก็ซื้อแต่ละครั้งไปก็ได้นะว่าครั้งใหม่ที่ออกมาเวอร์ชันที่กำลังพูดคือเวอร์ชัน 8.13 คือเวอร์ชันล่าสุดเราก็ซื้อไปก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะสมัครเป็นรายปีเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับผมสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนผมก็จะอัปเกรดพวกนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเมื่อกี้คือเวอร์ชัน 8.17 ล่าสุดเลยที่ผมอัปเดตทุกคนดูนะครับโอเคครับผมก็นี่เป็นตัวอัปเดตใหม่ของเวอร์ชันGetShapeGoเวอร์ชัน 8.17 นะครับนะมาแนะนำให้นักเรียนที่เคยเรียนไปแล้วก็คนอื่นๆได้เห็นภาพว่ามันทำได้ดีขึ้นนะครับ